สาวพัดทะลุงมานั่งตับยุงคอยพี่เลน้อยดวงใจง่ายๆแล้วมันเริ่มสำออยหนึ่งคนพายแพ้สวัสดีจ้าวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักเงียบสงบสะอาดปลอดภัยแถมมีชูชีพให้ใส่ฟรีเฮ้สู้นี่เราไม่โดนอีลงน้ำปลือเด้น้ำเชยลืมผ้าชุดว่ายน้ำมาเลยใช่ดอนแคได้รถปลานู่ใช้อย่างคนที่ในแต่ละวันนะครับที่นี่จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับแดดร้อนเมื่อชินกรจะลาโลกไปไกลโอ้จอร์ดคุณดูเท่มากเลยแหละในวันสบายๆครับที่นี่ก็มีแอคทิวิตี้มากมายให้เราได้ร่วมสนุกกันกำมือขึ้นแล้วมุนชูมือขึ้นบกไปมาการแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหลสุขใจไปกับการแช่น้ำสบายๆหรือว่าจะเป็นยืนดูคลื่นแบบชิลๆไม่มีเขาก็มีทะเลละวะโอ้ยน้ำใสมากเลยสิพี่จ๋า Oh no ให้ตายเลยฉันก็แค่อยากจะไปนั่งแช่ทะเลโง่ๆแค่นั้นเองเลยบ้าจริงแวะพักเติมพลังกันสักหน่อยกับไอศกรีมขอเป็นมัทฉะ1แล้วก็สตรอเบอรี่1เอาแบบ no cholesterol แล้วก็ low fat ไม่มีแต่กะทิแดงไหมอ่ะOh no กะทิก็ได้จ้ะร้อนๆแบบนี้ไอศกรีมมะพร้าวก็ถือว่าหรูแล้วครับอยากจะบอกว่าให้ลุงเขา3ผ่านเลยทีเดียวเพราะราคาถูกแถมยังอร่อยอีกด้วยครับน่ากินไหมล่ะทุกคนว้าวกินอันไหนดีอ่ะอันนี้ไหมหรืออันนี้ดีหรือว่าไหนสักทีเถอะจ้ะเลือกได้ตามสบายเลยจ้าร้านเราอร่อยทุกอย่างจ้าแล้วเราก็มาต่อกันที่ร้านอาหารซีฟู้ดครับซึ่งมีชื่อร้านว่าร้านแหลมซีฟู้ดครับซึ่งที่นี่ก็บริการอาหารที่สดใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปูหรือว่าอาหารทะเลต่างๆเนี่ยยังสดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับคือว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองไม่ได้โม้นะจ๊ะไปเชื่อก็ดูได้จากน้องกุ้งของเราเลยจ้ะผิวสวยหน้าใสอร่อยอย่างนี้สำหรับที่นี่นะครับเมื่อสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ว่าเราจะนั่งชายหาดหรือว่าจะนั่งที่ร้านก็ได้เช่นเดียวกันครับมาทะเลทั้งทีก็ต้องกินที่ชายหาดจ้าพี่จ๋าปาดูปาดูปั๊บปุ๊บปาดับปาดีดาปาดูปั๊บปุ๊บปาดับปาและนี่ครับแม่ค้าก็ได้มาปูเสื่อวางโต๊ะให้กับเราตรงที่ที่เราได้เลือกไว้ครับหอยดิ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 กุ้ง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 ดิส้มตำส้มตำส้มตำกุ้ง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 เยี่ยมเลยหอยนางรมและเป็นปุ่มเป็นปมมาอยู่ตามซอกหินเอ้าหอยโอ้ no มันเป็นหอยแครงเนี่ยกุ้งไม่สาโยโย่จ้าอุ้ยดึงไม่ออกกุ้งดิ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 โยโย่ไปเลยจ้าส้มตำเนี่ยโอ้ยอะไรวะนี่กุ้งนี่เล่นยั่วกันขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชมค่ะหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนที่นี่เขามีบริการนวดครับโดยเป็นการนวดแผนไทยนอกสถานที่ราคาไม่แพงครับอยู่ที่ชั่วโมงละ150 บาทเท่านั้นเองนวดหยุดนวดเส้นกดจุดเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อน คุณยายบอกว่าพรุ่งนี้รวยไม่เชื่อลองดูพ่อหนุ่มให้ถูกรางวัลนะถูกรางวัลได้12 ล้านเลยนะยายก็ไม่ได้กะเกณฑ์หรอกมาแต่ไกลได้ถูกหวยยายรู้ได้ไงว่ามาแต่ไกลไม่ใช่คนที่นี่แน่ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ทำงานราชการให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยถ้าถูกรางวัลที่1ยายมารอตรงนี้เลยนะ
ยายจำเลขไว้นะยายมารอตรงนี้ เลขยายก็จำไม่ได้ แต่ยายจะบอกว่าผมเก็บหัวยายได้นะ ติดคุกไปแล้วโผล่ ผู้คนที่นี่น่ารักนะครับ เป็นกันเอง อัธยาศัยดี ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างเราได้อย่างดีมาก อย่างเช่นคุณยายคนนี้ครับ ปาดูปาดูปับปุบปาดับปาดีดาปาดูปาดูปับปุบปาดับปา และตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งก่อนที่จะเข้าชมก็มีการลงชื่อก่อนเข้าชมก่อนนะครับ โดยที่ครอบครัวละ 1 คนเท่านั้นเองครับ เซ็นใบหย่าอยากให้เธอมาเซ็นใบหย่า ขอบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เขามีรถรางบริการครับตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 4 โมงเย็นเลยทีเดียว หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่อยากจะเที่ยวชมเองที่นี่ก็มีรถจักรยานนะครับที่คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้ปั่นเที่ยวชมด้วยตนเองเช่นเดียวกันครับ Oh no มันน่าตื่นเต้นมากเลยแต่พี่ชายบ้าจริงเนี่ยฉันนับว่าเป็นการปั่นจักรยานครั้งแรกของฉันเลยก็ว่าได้เด้อบ้าจริง โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้บำบัดน้ำเสียในรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริขึ้นโดยใช้สายลม แสงแดด และธรรมชาติในการจัดการเรื่องปัญหาน้ำเสียนี้ เรานักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ก็ต้องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะครับ ได้เลยจ้าถ้าเราเหนื่อยล้าจึงเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ สำหรับวันนี้ทีมงานไม่รู้หวั่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน